วัสดีครับผมกิจเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆนะครับเตรียมพร้อมนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องให้กับชวนชมของเราช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับเป็นฤดูฝนแล้วก็มีพายุเข้ามาบ่อยวันที่ผมบันทึกเทปเนี่ยก็อยู่ต้นเดือนกันยายนพศ2563มีพายุเข้ามาหลายลูกครับมีฝนตกไม่เว้นแต่ละวันพอฝนตกมากนะครับชวนชมเนี่ยก็ให้ดอกน้อยบางต้นก็ไม่ให้ดอกเลยเพราะเราคุมน้ำเข้าไม่ได้อย่างที่หลักการที่ผมบอกนะครับอย่างเช่นต้นนี้ครับตอนที่เขามีดอกก็เป็นแบบนี้ครับดอกเขาสวยงามมากนะครับรอบต้นผมตัดทำพุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับดอกเขาหมดแล้วนะครับเพราะว่าน้ำเยอะฝนเยอะเราจะมาทำให้เขาพร้อมที่จะมีดอกหลังจากหมดฝนกันครับโดยวิธีการยกรากยกต้นมานะครับอย่างที่ผมบอกครับวิธีการของผมเนี่ยการทำดอกมี3อย่างใช่ไหมครับ1มีเพิ่มดินยกต้นยกรากนะครับ2ตัดแต่งทำพุ่มนะครับ3ใส่ปุ๋ยต้นนี้เนี่ยนะครับผมทำมาแล้ว1อย่างก็คือตัดทำพุ่มเมื่อปีกายที่แล้วนะครับก็ออกมาเป็นพุ่มสวยงามแล้วแต่ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยนะครับมันจะเริ่มไม่ได้สัดส่วนละพุ่มจะใหญ่แต่ต้นจะเล็กเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาชวนเพื่อนๆยกรากยกโขดเขาขึ้นมานะครับเราจะเรียกว่ายกรากหรือยกโขดที่ได้เราจะยกขึ้นมาแล้วก็เพิ่มดินเพิ่มวัสดุปลูกให้เขานะครับเขาจะได้สง่าสมส่วนนะครับทำไปพร้อมๆกันเราจะได้รู้ว่าเขาจะสวยยังไงแล้วเราจะพยายามตัดรากให้น้อยเขาจะได้ไม่ชะงักครับพอตัดรากน้อยไม่ชะงักปุ๊บเราก็รอทำดอกเมื่อหมดฝนนะครับก็คงไม่ยากถ้ามันจะไม่ออกดอกเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๋ย8 24 24ช่วยได้นะครับชวนชมต้นนี้ผมปลูกในกระถางเพื่อควบคุมรากนะครับไม่ให้ไปไกลเพราะปลูกในสวนหินครับสะดวกในการควบคุมน้ำจะได้ทำดอกได้ง่ายครับจะสังเกตว่าต้นเนี่ยจะเตี้ยแบบนี้นะครับมองดูเผินๆก็สวยถ้าเราทิ้งขว้างเขาไว้นะครับแต่มีโอกาสผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำดูเป็นหลักการอย่างที่ผมบอกคือว่าเราทำพุ่มเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามีโอกาสเราก็ยกต้นขึ้นนะครับรากเขาจะได้สวยสง่าสมส่วนปีหน้าเขาพุ่มเขาโตขึ้นเราก็ตัดทำพุ่มอีกแล้วก็ยกรากสลับกันไปแต่ในขณะเดียวกันพอหมดฝนเนี่ยเราสามารถทำดอกได้ครับและเขาก็จะเป็นดอกที่สง่ามากกับต้นที่สมส่วนนะครับเดี๋ยวเราไปทำด้วยกันนะครับเช่นเคยนะครับค่อยๆลื้อออกนะครับจะไม่ให้รากเขากระทบมากโดยใช้วัสดุปลายแหลมมนนะครับทิ่มๆลงไปให้รอบๆแล้วค่อยๆขยับรากขึ้นมาแบบนี้ครับจากนั้นนะครับเราก็ทำให้ดินเก่าเขาเนี่ยร่วนซุยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับขุดวางกระถางสมัยครับเอาดินส่วนหนึ่งออกนะครับเพราะเราจะยกต้นแล้วก็จัดวางในลักษณะที่เราต้องการครับจากนั้นก็ใช้มะพร้าวสับใหญ่นะครับลองลงไปนะครับลองดูสิครับว่ามุมไหนที่สวยที่สุดแล้วเราก็เอามุมนั้นเนี่ยจัดเป็นด้านหน้าครับค่อยๆเอานิ้วแย่นะครับเอาดินด้านบนเนี่ยทะลุลงล่างลงไปบ้างที่เราคิดว่าอยู่เหนือดินนะครับดินเก่าเมื่อได้มุมเรียบร้อยแล้วก็ใช้มะพร้าวสับใหญ่นะครับใส่ไปรอบๆตั้งมุมตามที่เราต้องการนะครับจัดวางให้สวยเลยตามด้วยดินเก่านะครับที่เราเอาออกตั้งแต่ต้นนะครับโรยไปบนหน้าถ้าน้อยไปก็ผสมทรายหยาบไปได้อีกครับลดน้ำไปทุกครั้งที่ผมบอกนะครับการปลูกครั้งแรกผมจะลดน้ำระหว่างลดน้ำนี่เราจับต้นให้ตรงตามที่เราต้องการนะครับแล้วรากเขาก็จะรัดกับดินที่เราปลูกครับต้นจะตั้งตรงสวยนะครับจากนั้นนะครับเราก็ใช้แปรงสีฟันอ่อนๆนะครับล้างดินที่อยู่รากที่เรานำขึ้นมานะครับรากเขาจะสวยขึ้นขาวขึ้นอย่างนี้ครับจากนั้นเราก็มาดูรากที่เราพ้นเหนือดินขึ้นมาอย่างที่ผมบอกนะครับปลูกก่อนแล้วค่อยมาดูรากเส้นไหนที่คิดว่าอนาคตเราไม่ต้องการใช้นะครับดูเกะกะตาตัดออกครับ
ในเมื่อตัดและช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับผมก็จะใช้ปูนทานะครับวันนี้ผมมีปูนขาวใช้ปูนขาวยิบซ้ำหรือว่าปูนซีเมนต์ได้หมดนะครับปูนแดงท่านมีอะไรท่านใช้อันนั้นครับและมีโอกาสผมจะพูดเรื่องปูนให้ฟังนี่นะครับหน้าตาก็เสร็จแบบนี้นะครับสวยสง่าขึ้นไหมครับและนี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่เราจะยกในครั้งเดียวกันเลยนี่นะครับต้นเขาก็เป็นพุ่มแล้วแต่ว่าลำต้นเห็นไหมครับจะค่อนข้างสั้นไม่ได้ส่วนนะครับมีโอกาสผมก็ต้องยกทุกๆต้นอยู่แล้วครับในเมื่อทำแล้วก็ทำกันซะเลยครับค่อยๆแซะดินให้ร่วนนะครับแล้วค่อยๆขยับต้นทีละนิดเพื่อไม่ให้รากเขาขาดมากครับเมื่อเราถอนต้นเขาขึ้นมาได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็จะใช้พลาสติกปลายแหลมของผมเนี่ยนะครับแหลมนี่แหลมมนนะครับค่อยๆเขี่ยดินด้านบนออกนะครับด้านล่างก็พยายามออกให้น้อยที่สุดชวนชมต้นไหนถ้าปลูกในกระถางทรงลึกเนี่ยนะครับรากก็จะออกไปทางยาวแบบนี้ครับก็ยกขึ้นมาก็สวยดีครับเราก็จะเอาดินเก่าเขาออกบ้างนะครับแล้วก็ทำให้ร่วนซุยเหมือนทุกๆครั้งครับต้นนี้รากจะออกไปทางยาวเพราะฉะนั้นผมจะยกสูงขึ้นอีกนิดนึงครับแล้วก็ปกติเวลายกสูงขึ้นเนี่ยแทนที่เราจะใส่ดินให้สูงนะครับผมก็ใช้กระถางรองก้นแบบนี้ครับมะพร้าวสับหมดพอดีครับผมจะซื้อเป็นกระสอบใหญ่แบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าผมมีประมาณ 3-40 กระถางปลูกต้นไม้ทุกๆอย่างซื้อทีเดียวเลยครับกระสอบละไม่กี่10 บาทครับถ้าซื้อเล็กๆแย่เลยจากนั้นนะครับเราก็เลือกมุมที่คิดว่าเป็นด้านหน้านะครับโชว์รากแล้วรากเส้นไหนเราเก็บเอาไว้นะครับอยู่ใต้ดินเราค่อยๆดึงออกไปให้เขาเหยียดตรงนะครับเพราะว่ารากวันหน้าพวกนี้เขาจะใหญ่ขึ้นสวยขึ้นครับเราจัดแจงแต่งให้เขาไว้ก่อนเลยได้ที่แล้วเราก็เอามะพร้าวสับใหญ่ใส่ลงไปเหมือนเดิมนะครับให้รอบๆให้พยุงรับลำต้นเอาไว้นะครับพอใส่ครบแล้วเราก็เอาดินเก่าเนี่ยใส่ไปรอบๆเหมือนเดิมครับลดน้ำเพื่อให้ดินเข้าลงไปตามซอกซอนที่มีอยู่ด้านล่างนะครับสังเกตว่าผมจะจับต้นทุกครั้งนะครับแล้วก็ลดน้ำแล้วลำต้นเขาก็จะเข้าที่เพราะว่าดินจะเป็นตัวล็อกครับแล้วก็เอาใช้แปรงอ่อนนะครับถูเอาดินที่ติดอยู่รากด้านบนออกจะขาวสวยแบบนี้ครับทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่ารากเส้นไหนอยู่ล่างสวยแล้วเราก็ไม่ต้องยุ่งครับรากเส้นไหนที่เกินขึ้นมาอยู่ด้านบนไม่มีประโยชน์นะครับลกหูลกตาเราตัดออกได้เลยครับค่อยๆเล็มออกแบบนี้นะครับทำทีละด้านใช้มีดคมๆตัดเฉือนออกนะครับรากเส้นไหนใหญ่ฝังไว้ในดินก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นนะครับแต่ส่วนไหนที่มันมีรากฝอยเกินขึ้นมาผมก็ตัดออกแบบนี้ครับวันนี้ตัดเยอะนะครับผมก็จะใช้ปูนขาวทาแบบนี้นะครับวันนี้ใช้ปูนขาวนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นยังไงบ้างครับยกลากขึ้นมาสูงเกือบคืบหนึ่งนะครับสวยสง่าไปอีกแบบนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยไปอีกต้นหนึ่งนะครับจะเห็นว่าเมื่อเรายกราก
ยกโขดขึ้นมาเนี่ยความสมดุลของพุ่มกับต้นเนี่ยจะมีมากขึ้นเห็นไหมครับตอนแรกเนี่ยดินจะอยู่แค่นี้เราจะเห็นต้นลอยอยู่แค่นี้เองแต่พอเรายกขึ้นมาอีกเกือบ1 คืบเนี่ยความสง่าของเขาเนี่ยจะสมดุลกับพุ่มนะครับซึ่งปีนี้พุ่มก็อาจจะโตขึ้นอีกนะครับก็จะยิ่งทำให้สวยสมดุลมากขึ้นแบบนี้ครับต้นไม้ก็ไม่ช้ำนะครับแล้วก็ไม่ได้เสียทรัพยากรอะไรนะครับเพิ่มดินลงไปนิดหน่อยเพิ่มแรงเพิ่มเวลาไปอีกนิดเดียวนะครับต้นไม้ของเราก็สวยแล้วเราก็พร้อมที่จะมีดอกหลังจากหมดฝนครับหลังจากนี้ผมคิดว่าภายในอาทิตย์2 อาทิตย์ก็อาจจะมีแตกดอกออกมาบ้างนะครับช่อ2 ช่อก็ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปตามธรรมชาติแต่ถ้าหมดฝนเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำดอกอีกทีให้เต็มต้นแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันครับเดี๋ยวเราไปดูต้นแรกกันด้วยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงครับเหมือนคนละต้นเลยนะครับมาตอนเช้ากับตอนนี้ผมยกลากขึ้นมาเกือบคืบหนึ่งนะครับอย่างที่เห็นในคลิปจะเห็นว่าความสวยจะสมดุลขึ้นเดิมเนี่ยดินจะอยู่ประมาณนี้ครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมยกขึ้นมาอีกประมาณคืบหนึ่งโดยที่ตัดรากเฉพาะที่เราไม่ใช้นะครับรากที่ลอยอยู่ด้านบนออกนะครับส่วนด้านล่างจะรากเล็กรากใหญ่เราเก็บให้เขาไว้หาอาหารนะครับเขาจะได้ไม่ชะงักแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูพัฒนาการกันแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะทำโชว์แค่นี้แล้วให้เราไปเตรียมตัวทำชวนชมของเราเนี่ยนะครับให้สวยสมดุลแบบนี้เพื่อพร้อมที่จะทำดอกกันในช่วงหมดฤดูฝนนะครับทำได้เลยครับถ้าว่างวันไหนทำนะครับต้นหนึ่งใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีกับความสุขที่เราจะได้โอเคนะครับหวังว่าคงจะได้ประโยชน์และเราจะได้ชื่นชมกับดอกชวนชมสวยๆของเรากันครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมมาโดยตลอดอย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมและถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆดูได้บ้างพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ